เราส่งเงินค่างวดไปแล้วเนี่ยเกิดวันหนึ่งบ้านแชร์ล้มขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นวงใดก็ตามเนี่ยแล้วก็หายเงียบไปติดต่อเท้าแชร์ไม่ได้นะคะวันนี้แอดมินจะสอนเพื่อนๆสอนฟ้องคดีแชร์แล้วก็สามารถที่จะยื่นฟ้องได้ด้วยตนเองด้วยนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าหลักเกณฑ์กฎหมายเนี่ยมีว่าอย่างไรบ้างนะคะตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์เนี่ยปี34นะคะเขาบอกว่าเล่นแชร์เนี่ยหมายถึงว่าบุคคล3คนตกลงเป็นสมาชิกวงแชร์โดยจะส่งเงินนะคะหรือทรัพย์สินใดเป็นทุนกองกลางเป็นงวดเพื่อให้สมาชิกวงแชร์หมุนเวียนรับทุนกองกลางไปแต่ละงวดนั้นโดยประมูลหรือวิธีอื่นใดสิ่งที่ต้องห้ามนะคะเขาบอกว่าห้ามเป็นนายวงแชร์หรือจัดให้มีการเล่นแชร์รวมกันมากกว่า3วงนะคะเพื่อนๆจำไว้นะ2ก็คือมีจำนวนสมาชิกรวมกันทุกวงมากกว่า30คนโทษที่แอดมินจะบอกเพื่อนๆนะคะก็คือโทษของการที่เราอาจจะเล่นแชร์เกิน3วงหรือทุกวงมากกว่า30คนเนี่ยนะคะซึ่งจะเห็นว่าฟ้องศาลกันบ่อยๆนะคะโทษของเขาก็คือจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเมื่อเราทราบกฎหมายแล้วนะคะทีนี้ในเมื่อเรามีการเล่นแชร์แล้วไม่ว่าจะเป็นกี่บ้านกี่วงนะคะแล้วมีการล้มกันไปแอดมินจะสอนเพื่อนๆทำคำฟ้องตามพรบแชร์นี้โดยฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคนะคะแบบนี้เป็นแบบฟอร์มผบ.1นะคะคำฟ้องคดีผู้บริโภคใส่ชื่อศาลนะคะแล้วก็วันเดือนปีนะคะชื่อโจทย์หมายถึงเป็นชื่อเราซึ่งเป็นลูกแชร์เนาะแล้วก็ชื่อจำเลยเนี่ยก็เป็นเท้าแชร์นะคะที่ปิดตัวหนีหายไปนะคะทุนทรัพย์เนี่ยก็แล้วแต่ข้อที่จริงที่เพื่อนๆเจอนะคะแอดมินยกตัวอย่างนะคะว่ามีการเล่นแชร์โจทย์อยู่ในฐานะเป็นลูกแชร์ของจำเลยนะคะจำเลยเองเนี่ยเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน Facebook ชื่ออะไรหรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นก็กรอกรายละเอียดเปลี่ยนข้อจริงตรงนี้ได้นะจำเลยในฐานะเท้าแชร์นะคะมีนิติสัมพันธ์กับโจทย์ที่จะต้องรับผิดชอบรวบรวมเงินจากลูกแชร์เพื่อแจกจ่ายให้ลูกแชร์ทุกคนนะคะเมื่อโจทย์เนี่ยได้ชำระเงินครบถ้วนแล้วนะคะและจำเลยได้แสวงประโยชน์จากการตั้งวงแชร์ที่เก็บค่าส่วนดูแลดอกเบี้ยรวมถึงผลประโยชน์อื่นๆนะคะจำเลยจะเป็นผู้ให้บริการโจทย์เป็นผู้เล่นแชร์นะคะโดยชำระค่าบริการให้กับจำเลยจึงเป็นผู้บริโภคนะคะเมื่อโจทย์ฟ้องให้จำเลยชำระหนี้อันมีมูลมาจากการเล่นแชร์จึงเป็นคดีผู้บริโภคและข้อพิพาทเกี่ยวกับสัญญาแชร์เป็นคดีแพ่งที่พิพาทกันเกี่ยวกับการรับบริการจึงเป็นคดีผู้บริโภคนะคะสิ่งที่แอดมินจะบอกกับเพื่อนก็คือว่าการที่เป็นเท้าแชร์กับลูกแชร์นะคะจะมีคำวินิจฉัยของท่านประธานศาลอุทธรณ์บอกไว้นะคะว่าเป็นคดีผู้บริโภคแล้วก็ข้อความนี้นะคะเพื่อนๆต้องบรรยายในคำฟ้องด้วยนะคะข้อ2นะคะโจทย์ซึ่งเป็นลูกแชร์เนี่ยเห็นการเชิญชวนเล่นแชร์ของเท้าแชร์นะคะก็เลยหลงเชื่อว่าบ้านแชร์มีความมั่นคงนะคะก็เลยเล่นจำนวน3วงนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฟ้องมากกว่านี้นะคะเพื่อนๆก็อาจจะเป็นจำเลยในคดีในเรื่องแชร์ได้เหมือนกันนะคะดังนั้นก็อยากจะให้บรรยายหรือว่าให้เล่นไม่เกิน3วงตามกฎหมายกำหนดนะคะแล้วเราก็บอกว่าเมื่อประมาณวันที่เท่าไหร่นะคะมีชื่อวงอะไรเงินต้นเท่าไหร่นะคะครั้งละเท่าไหร่เล่นกี่มือนะคะส่งเงินไปแล้วกี่งวดเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะโดยโจทย์จะได้รับเงินในวันที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะรายละเอียดตามบันทึกวงที่โจทย์เล่นนะคะบันทึกวงเนี่ยอาจจะเป็นแชทใน Messenger นะคะหรือว่าแชทใน LINE ก็ได้เหมือนกันเอกสารพวกนี้นะคะสามารถที่จะแคปหน้าจอนะคะแล้วก็เอามาเป็นเอกสารไทยคำฟ้องได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆต่อมาก็บรรยายคล้ายๆกันนะคะถ้าเพื่อนๆมีเล่นเขาเรียกว่ากี่มือกี่วงก็บรรยายตามมานั้นนะคะหลังจากนั้นนะคะข้อ3เนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องฟ้องนะคะแล้วก็บอกว่าวันเดือนปีที่เท่าไหร่เนี่ยจำเลยปิดบ้านแชร์ไปเลยนะคะปิดหายปิดเฟซโดยไม่ทราบสาเหตุติดต่อไม่ได้นะคะแล้วก็ดอกเบี้ยเงินที่ส่งไปเนี่ยก็ไม่ได้รับเลยทั้งที่มีการตกลงกันไว้ว่าจะมีการชำระนะคะเมื่อบ้านแชร์ล้มนะคะจำเลยเนี่ยก็ต้องรับผิดในค่าเสียหายแล้วก็เป็นการโต้แย้งสิทธิของโจทก์ด้วยนะคะข้อ4บอกว่าจำเลยในฐานะเท้าแชร์มีนิติสัมพันธ์ที่จะต้องรับผิดชอบรวบรวมเงินนะคะมาชำระให้กับลูกแชร์ดังนั้นจะต้องชำระพร้อมกับดอกเบี้ย5%ต่อปีนะคะ
นับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ก่อนฟ้องนะคะโจทก์เนี่ยได้ทวงถามกับจำเลยแล้วนะคะแต่ว่าจำเลยก็ไม่สรุปยอดนะคะแล้วก็ได้มีการลบโจทก์ออกจากกลุ่มทั้งหมดเลยนะคะอันนี้เพื่อนๆอธิบายหรือว่าบรรยายฟ้องตามข้อเท็จจริงของเพื่อนๆได้เลยนะคะย่อหน้าโจทก์ขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีอาญากับจำเลยด้วยนะคะซึ่งหากผิดกฎหมายเมื่อสักครู่นี้ที่แอดมินอธิบายตั้งแต่ตอนต้นนะคะก็สามารถที่จะฟ้องคดีอาญาได้ด้วยเช่นกันถัดมาดูเลยนะคะคำขอท้ายฟ้องนะคะในคดีผู้บริโภคจะเป็นแบบฟอร์มแบบนี้ขอให้จำเลยชำระเงินเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่บาทนะคะก็ว่ากันไปแล้วก็ให้ชำระค่าใช้ธรรมเนียมและค่าทนายความแทนโจทก์ด้วยนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าในวงแชร์1คนนะคะก็ใส่เลข1ไปนะคะถ้ามีเหมือนว่าถ้าฟ้องจำเลยกี่คนก็ใส่เท่าจำนวนจำเลยนั้นๆไปนะคะตรงนี้ลงชื่อโจทก์นะคะแล้วก็อันนี้พิมพ์ชื่อสกุลโจทก์เนี่ยพิมพ์ชื่อสกุลโจทก์นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นการลงชื่อโจทก์เพราะฉะนั้นในคำขอท้ายฟ้องนะคะหรือในคำฟ้องเนี่ยโจทก์จะลงชื่อจริงๆอยู่2จุดก็คือตรงนี้นะคะและก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะถัดมานะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูบัญชีพยานโจทก์นะคะกรอกข้อความตามแบบนี้นะคะแล้วก็ข้าพเจ้าอันนี้ใส่ชื่อตัวโจทก์นะคะที่เป็นลูกแชร์นะคะที่ฟ้องเท้าแชร์ขอระบุพยานกี่อันดับเราก็บอกไปนะคะโจทก์อ้างตัวเองเป็นพยานนะคะแล้วก็ต้นฉบับหรือสำเนาอะไรก็ตามอาจจะเป็น Facebook ที่เราแคปหน้าจอไว้แล้วปริ้นออกมานะคะหรือว่าเป็นแชทอะไรก็ตามเนี่ยแนบมาได้หมดเลยนะคะต่อมาดูตรงนี้นะคะคำแถลงขอปิดหมายเนี่ยการฟ้องใครสักคนหนึ่งนะคะเราจะต้องไปคัดทะเบียนราษฎรของจำเลยคนนั้นนะคะคัดทะเบียนราษฎรได้ที่ไหนบ้างคัดได้ที่สำนักงานเขตนะคะหรือเทศบาลหรือที่ว่าการอำเภอซึ่งเราจะต้องเตรียมเอกสารไปให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะคะว่าเราเนี่ยได้รับความเสียหายและมีส่วนได้เสียในคดีนี้อย่างไรนะคะจึงจะต้องขอคัดทะเบียนราษฎรในคำร้องขอปิดหมายนะคะเราก็บรรยายบอกว่าจำเลยมีภูมิลำเนาแน่นอนตามทะเบียนราษฎรนี้นะคะหากไม่ยอมรับหมายและสำเนาคำฟ้องของโจทก์เนี่ยขอศาลปิดหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องโดยให้มีผลทันทีด้วยนะคะซึ่งในคดีผู้บริโภคเนี่ยการปิดหมายมีผลทันทีอยู่แล้วนะคะถัดมานะคะเป็นหมายเรียกจำเลยนะคะซึ่งเพื่อนๆก็จะต้องทำหมายเรียกนี้ไปด้วยนะคะใส่ชื่อศาลวันเดือนปีนะคะแล้วก็คดีระหว่างใครโจทก์จำเลยนะคะเท้าแชร์ลูกแชร์นะคะหมายถึงจำเลยซึ่งเป็นเท้าแชร์นะคะแล้วก็กรอกรายละเอียดชื่อสกุลเขานะคะบ้านเลขที่เนี่ยให้กรอกตามทะเบียนราษฎรนะคะแล้วก็วันนัดไกล่เกลี่ยให้การสืบพยานเนี่ยเราจะไปรับที่ศาลในวันนั้นนะคะที่เวลาที่เราไปยื่นฟ้องนะคะเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยก็จะให้วันนัดเรานะคะว่าเราฟ้องได้เร็วที่สุดวันที่เท่าไหร่ถ้าเป็นวันที่เราสะดวกนะคะเราก็นัดวันนั้นได้เลยนะคะโดยเพื่อนๆยื่นฟ้องกระดาษนะคะเพื่อนๆก็ต้องไปศาลตามนัดด้วยนะคะไปศาลด้วยตัวเองไม่สามารถออนไลน์ได้นะคะถัดมานะคะจะเป็นคำร้องขอขยายวันนัดเกิน30วันซึ่งในคดีผู้บริโภคเนี่ยจะต้องมีคำร้องนี้ติดไว้อยู่แล้วนะคะรายละเอียดก็ copy ตามนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะกรอกข้อความแล้วก็ปริ้นออกมาได้เลยนะคะนี่ก็เป็นรายละเอียดที่แอดมินอยากสอนเพื่อนๆนะคะที่ขอมาด้วยนะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆระมัดระวังนะคะในการเล่นแชร์มากกว่า3วงหรือสมาชิกวงแชร์ทุกวงรวมกันมากกว่า30คนนะคะอันนี้ผิดกฎหมายซึ่งในวงแชร์เนี่ยอาจจะถูกฟ้องได้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยนะคะสามารถสอบถามแอดมินได้ตลอด